14:38 นาทีครับขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่ 451 ต้นทางจากสถานีนครศรีธรรมราชปลายทางสุไหงโกลกหรือขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่ 451 ต้นทางจากสถานีนครศรีธรรมราชปลายทางสุไหงโกลกกำลังจะนำขบวนรถเข้าเทียบในชานชาลาที่ 1 ครับ The Robot Train Number 451 from นครศรีธรรมราช to สุไหงโกลก Passenger by East Train please call the air platform number 1เรามาดูหัวรถจักรทำขบวนกันหน่อยนะฮะว่าเป็นหัวรถจักรอะไรทำขบวนเมื่อเช้าอันซ่อม 4125 และอันซ่อม 4144 นะครับแต่วันนี้จะเป็นอันซ่อมหมายเลขอะไรให้เดานะ 4115 แน่ๆนะครับอันนี้เดานะแอดไม่แน่ใจรถมายังยังเหรอฮะกำลังมาไม่ได้รีบไปไหนทีเรามาดูหน้าหัวรถจักรทำขบวนกันหน่อยนะฮะแอดขอไปดูใกล้ๆดีกว่านะครับขอเวลานอกแป๊บหนึ่งนะฮะไม่แน่ใจว่ามาถึงหรือยัง447นานไหมกี่โมงได้5 โมงได้5 โมงเท่าไหร่นะยังไม่ขึ้นนี่มันไม่ขึ้นวันนี้447ล่าช้าไหมมาแล้วนะครับขบวน451ขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่451ต้นทางจากสถานีนครศรีธรรมราชปลายทางสุไหงโกลกหรือขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่451ต้นทางสถานีนครศรีธรรมราชปลายทางสุไหงโกลกกำลังจะนำขบวนรถเข้าเทียบในชานชาลาที่ 1 ครับฮันแน่ชัดเลยนะครับสีแบบนั้นเป็นหัวรถจากอะไรไม่ได้นอกจาก4115นะฮะนอกจาก4115นะครับไม่รู้ใช่ไหมแอดเดาไปงั้นแหละนะครับถ้าใช่ก็ใช่ถ้าไม่ใช่ก็ไม่รู้ด้วยนะฮะ447เข้ากี่โมงอ่ะแต่เวลานั้นคือกี่โมง5:30โอ้โหไม่มาแล้วนะครับฮันแน่ใช่แน่นอนนะฮะ